เราก็มาทำคุกกี้กันเลยค่ะมาแล้วค่ะคุกกี้นะคะอันนี้จะเป็นคุกกี้เสี่ยงทายนะคะเสี่ยงทายว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะคะนี่ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำคุกกี้ทาเลนที่บ้านนะคะวันนี้เราจะทำช็อกโกแลตชิพนะคะใส่ถั่วแมคคาเดเมียนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูวิธีการทำกันเลยนะคะและส่วนผสมของเรานะคะว่าวันนี้เราจะใส่อะไรบ้างนะคะค่ะเราก็จะมีแป้งเค้กแป้งอเนกประสงค์กลิ่นวานิลาผงฟูเกลือน้ำตาลทรายขาวน้ำตาลทรายแดงไข่เนยเค็มและถั่วค่ะนี่นะคะถั่วใช้ของแมคคาเดเมียนะคะแต่ว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นอัลมอนด์หรือไม่ใช้ก็ได้หรือจะใช้เป็นถั่วลิสงก็ได้นะคะและเจ้าตัวนี้เลยค่ะเจ้าตัวฮีโร่ของเรานะคะช็อกโกแลตชิพค่ะเป็นดาร์กช็อกโกแลตนะคะต้องใช้ดาร์กช็อกโกแลตค่ะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะค่ะแล้วก็มาดูขั้นตอนแรกกันเลยนะคะสูตรนี้นะคะไม่ยุ่งยากและซับซ้อนค่ะแล้วก็ใส่เนยไปเลยค่ะแล้วเราก็ปั่นนะคะตอนแรกเราจะตั้งเบอร์1นะคะปรับไฟที่เบอร์1นะคะแล้วเราก็มาตั้งเป็นเบอร์3ค่ะให้ได้ประมาณขนาดนี้นะคะค่ะพอเสร็จแล้วนะคะเราก็เอาไม้พายนะคะตะล่อมค่ะนะคะให้เป็นอย่างนี้นะคะค่ะแล้วก็มาลงมือทำกันเลยค่ะแล้วก็ใส่แป้งนะคะแป้งนี้จะเอาไปร่อนก่อนก็ได้นะคะแต่วันนี้ไม่ได้ร่อนค่ะแล้วก็คอยตะล่อมนะคะให้เข้ากันแล้วก็ใส่แป้งเค้กนะคะอันนี้เราก็ใส่ไข่ค่ะผงฟูค่ะเกลือค่ะน้ำตาลทรายแดงและกลิ่นวานิลาค่ะแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะเดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีนะคะตอนที่เขาเหลวค่ะค่ะตอนนี้ก็เหลวแล้วนะคะเหลวให้เป็นได้ขนาดนี้นะคะนี่ค่ะเนื้อเขากำลังดีเลยนะคะพอเหลวแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทุบเจ้าตัวถั่วของเรานะคะเราจะใส่ถุงค่ะ ค
สวมแมคคาเดเมียนะคะมันจะอร่อยมากเลยค่ะให้ได้ประมาณขนาดนี้นะคะ ไม่ต้องแหลกจนเกินไปนะคะเพราะเวลาเราทานมันจะได้กรุบๆค่ะ เราก็เทใส่ไปเลยแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะเนื้อก็จะคล้ายๆไอศครีมเลยนะคะเนื้อคล้ายไอศครีมพอคลุกเข้ากันแล้วนะคะนี่เราก็จะใส่ดาร์กช็อกโกแลตนะคะฮีโร่ของเรานะคะช็อกโกแลตชิพนะคะแล้วก็คนช้าๆค่ะอย่าคนแรงนะคะเพราะว่าถ้าคนแรงเดี๋ยวเจ้าตัวเม็ดของดาร์กช็อกโกแลตนะคะเขาจะแหลกจากกันค่ะคนคอยตะล่อมไปด้านข้างค่ะเห็นไหมคะนี่เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆคะเดี๋ยวเราก็จะไปเข้าตู้อบกันเลยค่ะนี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาเจ้าตัวกระดาษไขนะคะเป็นตัวรองค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปเข้าในเตาตู้อบกันค่ะเราจะใช้ที่ตักไอศครีมนะคะวันนี้ที่ตักไอศครีมก็อันนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่หน่อยค่ะแล้วเราก็เกี่ยนะคะมันเป็นเสมอกันค่ะเพื่อนๆไม่มีที่ตักไอศครีมก็ใช้เป็นช้อนกลมก็ได้ค่ะก็เวลาวางก็วางให้ห่างๆนะคะเพราะเดี๋ยวเวลาเขาสุกนะคะเขาจะขยายตัวขึ้นมาอีกค่ะดูช็อกโกแลตชิพเยอะมากเลยค่ะทำทานเองนะคะไม่ต้องห่วงเครื่องเลยสูตรนี้นะคะทำขายก็อร่อยค่ะทำกินก็อ้วนดีค่ะนะคะเดี๋ยวสัดส่วนทั้งหมดนะคะเดี๋ยวจะไว้ในใต้คลิปนะคะเพื่อนๆก็เลื่อนลงไปค่ะเลื่อนลงไปดูได้เลยค่ะโอเคเดี๋ยวเราทำจนเสร็จนะคะเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะค่ะตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็ใช้ช้อนนะคะกดค่ะเป็นไงคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็จะเอาเข้าตู้อบแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่ตะแกรงกันค่ะเอาเมื่อกี้ก็ลืมใช้ถาดรองนะคะจริงๆไม่ใช้ถาดรองก็ไม่เป็นไรก็เลื่อนเลยนี่ก็ได้ค่ะโอเคค่ะเราก็จะเอาคุกกี้ของเรานะคะเข้าไปไว้ในตู้อบแล้วนะคะแต่เราจะตั้งไฟไว้ที่180องศานะคะจะตั้งทั้งไฟบนและไฟล่างนะคะเหมือนทำขนมเค้กนะคะตั้งทิ้งไว้ประมาณสัก15-20 นาทีค่ะโอเคไปตั้งไฟกันเลยไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันซิตอนนี้ก็ผ่านไป10 นาทีแล้วนะคะมาชะแงะตาตะลึงกันหน่อยซิว่าคุกกี้เราเป็นยังไงนะคะนี่10 นาทีนะคะโอเคใช้ได้เลยค่ะเห็นไหมคะเราจะวางห่างกันหน่อยนะคะเพราะว่าถ้าไม่ห่างกันเห็นไหมเวลามันเข้าไปอยู่ในตู้อบนะคะมันจะชิดกันค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราทิ้งเอาไว้ประมาณ5-10 นาทีค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงตอนเสร็จเลยค่ะเราก็มาดูคุกกี้ของเราเลยค่ะตอนนี้เราตั้งทิ้งไว้20 นาทีนะคะคุกกี้นะคะเวลาถ้าเขายังร้อนอยู่นะคะเขายังไม่กรอบนะคะเขายังนิ่มตัวอยู่ค่ะนี่ค่ะยังนิ่มอยู่นะคะถ้าให้เป็นสีเข้มๆแบบนี้นะคะถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ20 นาทีค่ะอย่างนั้นเดี๋ยวเรามายกลงกันเลยค่ะรอให้เย็นนะคะมาแล้วค่ะคุกกี้นะคะอันนี้จะเป็นคุกกี้เสี่ยงทายนะคะ
เสี่ยงทายว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเราจะเห็นเจ้าตัวของช็อกโกแลตชิพนะคะเขาจะไม่ละลายไปนะคะพอเรากินแล้วมันจะกรุบๆนะคะแล้วก็มีตัวของแมคคาเดเมียด้วยนะคะขาวๆนี่นะคะโอเคนะคะเพื่อนๆคะเดี๋ยวเรารอให้เจ้าตัวคุกกี้เย็นลงนะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะค่ะตอนนี้คุกกี้ของเรานะคะก็เย็นตัวลงแล้วนะคะเห็นไหมคะจะเป็นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราก็จะเอาใส่พัพเปอร์แวร์นะคะใส่กล่องเอาไว้เลยค่ะเก็บไว้ได้เป็นเดือนเลยนะคะนี่ค่ะคุกกี้ของเราก็เสร็จแล้วนะคะนี่เดี๋ยวมาชิมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะช็อกโกแลตชิพนะคะแล้วก็แมคคาเดเมียนะคะนี่ชิมเลยค่ะอร่อยค่ะจะได้กลิ่นของแมคคาเดเมียและช็อกโกแลตชิพด้วยค่ะต้องทำตามดูนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ